ทุกคนรองเท้าคัชชูผู้หญิงคู่นี้ขอพูดเลยว่าตัวแม่รองเท้าทำงานของจริงเป็นงานขายดีมากหมดเร็วสุดๆแต่วันนี้ของมาเติมแล้วนะใครเล็งไว้รีบเลยเดี๋ยวหมดอีกพูดถึงตัวรองเท้าคือมันใส่แล้วแบบสบายแบบไม่จกตาเหมือนรองเท้ามันรักเท้าเราจริงๆนะคือเท้าเราทำงานหนักทั้งวันใช่ไหมเดินยืนขึ้นลงตึกถ้าเจอรองเท้าแข็งๆบีบๆคือจบแต่นี่หนังนุ่มมากสัมผัสแล้วรู้สึกเลยว่าเกรดดีไม่แข็งไม่บาดไม่กัดเท้าใส่สบายตั้งแต่ครั้งแรกใส่เดินได้ทั้งวันเหมือนเบรกแตก แล้วคือดีไซน์เขาเป็นงานแต่งสายคาดแบบเมริเจนน่ารักสุดๆ และยังได้เรื่องสุขภาพไม่แก่ด้วยนะ ใส่แล้วดูสุภาพดูแพงแบบพอเหมาะมาก ส้นหนา2นิ้วอะเดินแล้วไม่ล้มไม่เมื่อยไม่ต้องพกรองเท้าไปเปลี่ยนเลย ใส่คู่เดียวได้ทั้งวันไปทำงานต่อด้วยนัด My Friend หรือแม้แต่ออกงานก็รอด คือถ้าใครเจอปัญหารองเท้าสวยแต่ใส่ไม่ได้นานต้องลองคู่นี้มันตอบโจทย์จริงแล้วขอย้ำอีกทีนะคะว่างานมาเติมแล้วแต่ต้องรีบหน่อยนะเพราะของหมดไวมากรอบที่แล้วหลายคนไม่ทันกันเยอะคราวนี้รีบเลยจ้าใครกลัวพลาดรีบกดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ